ไม่ต้องจานเลยนะบทบาทให้มีการเทศชิคตอนนี้เราอยู่บนเรือสินธุนะครับสินธุภูเก็ตตอนนี้เรือได้วิ่งด้วยความเร็วก็สุดครับ1,860ความเร็วจากเรือเปล่านะครับอยู่ที่ 10.7 น็อตนะใช่ก็อะไรใช้เครื่องยนต์ที่วิ่งอยู่เป็นเครื่องยี่ห้อดูชัยนะครับ YC6T รุ่น YC6T 480แรงม้าสองเครื่องนะครับเป็น2 หางนะครับตอนนี้จะไปดูวันไอเสีย